สวัสดีค่ะพบกับทีมและกันในบริษัทดีแพ็กเกจและดีพีฟู้ดแอนด์เบเกอรี่วันนี้ทีมและการบริการทุกคนมาเยี่ยมชมโรงงานที่ผลิตเกี่ยวกับเครื่องแพ็คค่ะเครื่องแพ็คบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะคะเป็นผู้ชำนาญการในเรื่องนี้เลยใช่ค่ะเป็นเจ้าใหญ่ที่สุดในสวนสามด้วยนะคะวันนี้เราก็เลยพาทุกคนมาเยี่ยมชมบรรยากาศโรงงานและว่าเขาเป็นยังไงบ้างเขามีลงทุกอย่างจริงไหมใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะแล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเนาะเราค่ะอย่างเครื่องด้านหลังนี้นะคะที่กำลังรับชมเป็นเครื่องแพ็คซองเปิลนะคะซึ่งปกติในไทยไม่มีใช่เลยนะคะสนใจติดต่อได้ที่ไหนคะพี่0919893095และ0997949651ค่ะเดี๋ยวพบกับพวกเราคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะแต่ไม่ใช่การพูดได้ค่ะใจ